สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กมิกเบอรี่ครัมเบิลค่ะสูตรเค้กง่ายๆทำทานเองได้ที่บ้านไปดูวิธีทำกันเลยเริ่มจากการทำครัมเบิลก่อนค่ะก็จะมีแป้งเค้กน้ำตาลทรายแล้วก็เนยจะใช้เป็นเนยเค็มนะคะถ้าเพื่อนๆใช้เป็นเนยจืดก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะคลุกเคล้าแป้งและน้ำตาลให้เข้ากันจากนั้นใส่เนยลงไปค่ะแล้วก็คลุกให้เข้ากันทำการบี้เนยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกับแป้งและน้ำตาลจนละเอียดเหมือนเม็ดทรายเสร็จแล้วพักครัมเบิลไว้ก่อนต่อไปเรามาตีเค้กกันเลยก็จะมีเนยเค็มเพื่อนๆจะใช้เป็นเนยจืดก็ได้จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีเนยให้กระจายตัวและอ่อนนุ่มเมื่อตีเนยเสร็จแล้วเราก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายถ้าเพื่อนๆใช้เป็นเนยจืดก็ให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันจนขึ้นฟูเล็กน้อยไม่ต้องตีให้ขึ้นฟูมากนะคะจากนั้นค่ะก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองตอกไข่ใส่ลงไปทีละ1ฟองแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปก็จะใส่ไข่ฟองที่2ในขั้นตอนนี้ก็จะใส่กลิ่นวานิลลาลงไปด้วย1/2ช้อนชาจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมแล้วก็ตีต่อจนส่วนผสมเข้ากันดีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมร่อนแป้งและผงฟูลงไปจนหมดผงแป้งจากนั้นค่ะก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายจากนั้นค่ะเราก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อตีจนเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่เป็นนมสดค่ะใช้เป็นนมสดรสจืดแล้วก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อตีจนเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมเมื่อปาดชามผสมเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะใส่อัลมอนด์ป่นถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ก็สามารถทดแทนด้วยแป้งเค้กได้ใส่อัลมอนด์ป่นลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันด้วยไม้พายจากนั้นเรามาเตรียมมิกเบอรี่ค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยแป้งเค้กแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจากใช้เป็นแบบแช่แข็งนะคะจากนั้นเทลงไปในส่วนผสมแล้วก็ใช้ไม้พายคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อเข้ากันดีก็นำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยวันนี้ใช้เป็นพิมพ์วงกลมขนาด8นิ้วค่ะทาเนยให้ทั่วทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างวางกระดาษรองอบลงไปจากนั้นเทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์แล้วก็ปาดหน้าให้เรียบจะโรยมิกเบอรี่ด้านบนก่อนใส่ครัมเบิลก็ได้ค่ะจากนั้นก็ใส่ครัมเบิลที่เราเตรียมไว้ลงไปใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเค้กเรียบร้อยแล้วก็นำเข้าอบกันเลยอบที่อุณหภูมิ160องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลา40นาทีเมื่อครบเวลาก็เปิดเตานำเค้กออกจากเตาได้เลยค่ะทดสอบการสุกด้วยการใช้ไม้สะอาดๆจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นค่ะก็พักเค้กไว้ให้เย็นจะนำไปแช่เย็นก่อนรับประทานก็ได้ค่ะเค้กมิกเบอรี่ครัมเบิลสูตรนี้มีความนุ่มแล้วก็มีความกรุบกรอบด้วยครัมเบิลได้ความเปรี้ยวจากมิกเบอรี่เนื้อเค้กนุ่มหอมเนยอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะหากทานไม่หมดแนะนำให้แรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะก็จะยิ่งเพิ่มความอร่อยอีกด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ